สวัสดีครับวันนี้ใครเจอปัญหาอะไรถาม Apple ID และ Password บ่อยๆบ้างครับผมว่ามีคนถามมาเยอะนะวันนี้จะลองไล่วิธีดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้างที่พอจะช่วยแก้ปัญหาได้นะครับผมโอเคอย่างแรกเลยนะครับที่ผมแนะนำให้ทำก็คือเข้าไปใน LINE นะครับผมอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดซะเวอร์ชันที่ชื่อว่า 3.1.3 ดาวน์โหลดได้ที่ App Store นะครับไลน์เขามีอัปเดตให้แล้วเขาบอกว่าตรงนี้แก้ปัญหาตัวแอปเด้งถามพาสเวิร์ดบ่อยๆด้วยตรงนี้ไหมฟิกซ์แบบประมาณนี้โอเคต่อไปอันที่2ถ้าใครอัปเดตแล้วยังไม่หายเนี่ยก็คือให้ปิดไลน์ใน Multitasking ก่อนนะครับแล้วก็ปิดเครื่องใหม่นะครับปิดเครื่องแบบนี้ก็คือปิดไปเลยแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นั่นก็ดูอีกทีหนึ่งนะครับต่อไปวิธีที่3ก็คือเข้าไปในไลน์เหมือนเดิมครับผมเปิดไลน์ขึ้นมาคราวนี้อาจจะต้องเสียตังค์กันหน่อยลองดูนะครับเริ่มแรกก่อนนะครับถ้าใครเคยซื้อสติ๊กเกอร์เข้าไปแล้วกดไปที่มอครับไปที่ setting สติ๊กเกอร์ purchase history นะครับข้างล่างสุดเลื่อนลงมาจะมีปุ่มที่ชื่อว่า Restore Ticket Purchase Sticker นะครับ Restore Sticker Purchase ถามปุ๊บแล้วเขาก็จะให้ใส่แล้วก็ใส่ password Apple ID ของเราไปที่ลิงก์กันนะครับอ่ะของผมทำแบบนี้แล้วมันหายนะครับต่อไปวิธีการที่4นะครับถ้าใครยังไม่เคยซื้อสติ๊กเกอร์ลองอันนี้ดูนะครับเข้ามาที่มอเหมือนเดิมไปที่ Sticker Shopเลือกเอาสักลายหนึ่งครับผมที่โดนใจนะครับจัดไปเลยราคาเท่ากันอยู่แล้วคลิกเข้าไปแล้วก็ไปเลือกซื้อเลยครับแล้วก็กด purchase เขาก็จะถามว่าต้องการที่จะซื้อจริงๆไหมอย่าลืมว่าในไลน์ใน Apple ID เราจะต้องผูกกับบัตรเครดิตบัตรเดบิตด้วยนะครับเพื่อสามารถที่จะซื้อแอปได้นะครับก็กด buy ไปหลังจากนั้นก็ดาวน์โหลดให้เสร็จเรียบร้อยลองปิดไลน์ใหม่สักรอบนึงนะครับแล้วดูว่ามันเป็นยังไงนะครับตอนนี้ของผมอาการดีขึ้นแล้วหลังจากกดตรง Restore ครับผม Restore Sticker Purchase นะครับเป็นวิธีการง่ายๆเป็นทิปง่ายๆลองเอาไปทำดูนะครับถ้าใครยังไม่หายสุดท้ายเลยลอง Restore ครับผมเนาะลอง Restore ไปเลยแบบ Clean Restore เลยนะครับโอเคแล้วพบกันใหม่กับวิดีโอแนะนำข้างหน้าครับผมจาก iPhone Mod เนี่ยชื่นชอบกดไลค์กันได้ที่ facebook.com/iphonemod นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมสวัสดีครับ